ถ้าคุณรู้จักนาฬิกาที่ถูกที่สุดของแบรนด์ Rolex แล้วนะครับวิดีโอนี้คุณลองมาดูว่าแพงที่สุดของ Rolex นั้นมีหน้าตาและชื่อรุ่นว่าอย่างไรสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับวันนี้จะมาพูดถึงนาฬิกาที่แพงที่สุดเป็นความภาคภูมิใจของ Rolex ในยุคปัจจุบันเลยนะครับมีมูลค่าเท่าไหร่ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ก่อนเลยนะครับคำเฉลยของนาฬิการุ่นนี้คือ Daytona ใช่ครับคุณคิดไม่ผิดเขามีสตอรี่มีประวัติศาสตร์เนี่ยที่สร้างชื่อเสียงให้กับรุ่นเนี่ยมากมายเลยนะครับจุดเริ่มต้นของเขาคือ Cosmogram มากับฟังก์ชันในระบบขายลานปัจจุบันเนี่ยเราซื้อขายกันมีมูลค่าหลายล้านนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาในยุคอดีตที่จุดเริ่มต้นของเขาแค่หลักหมื่นบาทนะปัจจุบันเนี่ยคูณไปหลายเท่าเลยและมีนาฬิกาของพอล นิวแมนนะครับเป็นดารานักแสดงชายที่เป็นดาราฮอลลีวูดนะแล้วก็เป็นนักแข่งรถในอดีตนั้นถูกนำมาประมูลในปี 2017 ครับถูกประมูลไปในค่าตัว 500 กว่าล้านบาทนะครับสูงมากและอันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกระแสคือเรียกว่านาฬิกาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆก็ตามถ้าคุณได้ซื้อจากในช็อปเนี่ยมันจะสร้างมูลค่าให้กับคุณได้มากนะครับสำหรับบางรุ่นนั้นได้หลายเท่าและรุ่นDaytona ถ้าคุณสตาร์ตตั้งแต่ราคา 400,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาคูณ 2 และคูณ 3 เท่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วในเวอร์ชั่นของ Daytona นั้นปี 2012 ครับDaytona นั้นใช้คีย์เวิร์ดกับคำว่า Rainbow ถูกสร้างขึ้นมากับตัวเรือนที่เป็น White Gold และ Yellow Gold ตอนนั้นนาฬิกาของเขาเนี่ยมีมูลค่าที่สูงเป็น 10 ล้านตอนนี้ถ้าคุณจะหาซื้อก็ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันมีวิธีการครับคุณต้องไปในสนามออคชั่นในระดับอินเตอร์เนชั่นแนลลองหาดูนะครับอันนั้นมันจะเจ๋งมากเลยถ้าคุณได้เรียกว่าเป็นนาฬิกาเรนโบว์ที่ถูกสร้างโดย Rolex โดยแท้จริงและในปัจจุบันนั้นแบรนด์ของ Rolex ให้กำเนิดตัว Euroscope โดยใช้เครื่องรุ่นใหม่นะครับมีรหัสคือ116595มันมาพร้อมกับการสำรองพลังงาน3 วันนะครับหรือ72 ชั่วโมงและที่สำคัญครับตัวเรือนของเขานั้นมีการฝังอัญมณีในรูปแบบต่างๆนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้ถ้าพูดกันว่าเรนโบว์นะครับขอบของเขาถูกแทนด้วยพลอยหลากสีนะครับการกำเนิดของพลอยหลากสีที่นำมาใช้อยู่บนขอบนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยฮะถูกคัดสรรโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นการคัดสรรโดยธรรมชาติเนี่ยจะถูกนำมันมาใช้ทั้งหมด36 เม็ดและสีแต่ละเม็ดไม่เท่ากันครับเป็นการไล่เฉดสีทั้งหมด7 โทนนะครับหรือเราเรียกกันว่าสายลุ้งนั้นจะต้องเป็นสีแดงแสดเหลืองเขียวน้ำเงินครามและสีม่วงนะครับแต่ว่าเม็ดทั้งหมด36 เม็ดนั้นจะไม่ซ้ำกันและเช่นเดียวกันครับบนหน้าปัดของเขาหลักเวลาจะเป็นพลอยที่ถูกเจรไนทั้งหมด11 เม็ดเว้นไว้1 เม็ดตรงตำแหน่ง12 นาฬิกาเพราะฉะนั้นการดีไซน์ของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับนาฬิกาเลนเนี่ยเทียบชั้นกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของแบรนด์โรเล็กก็ว่าได้ในการดีไซน์โดยการใช้อัญมณีของเขาเนี่ยถูกเจรไนด้วยความตั้งใจนะครับเจรไนแบบแฟนซีคัทเพราะฉะนั้นการเจรไนในโลกนี้นะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด2 กลุ่มคือเป็นแบบรูปทรงกลมและเป็นแบบแฟนซีคัทนะครับเพราะฉะนั้นการกำเนิดของนาฬิการุ่นนี้นะครับจะต้องทำตามการคัดสรรของพลอยที่ขอบของเขาทั้งหมด36 เม็ด36 สีเราถึงเรียกว่ามันเป็นการทำแบบลิมิเต็ดทีนี้เรามาดูกันต่อว่าออปชันของนาฬิการุ่น Euroscope เนี่ยให้ทางเลือกที่มากยกตัวอย่างเช่นนาฬิกาในรุ่นนี้มีการฝังหน้าปัดแบบเต็มพื้นหน้าปัดนะครับและไม่ฝังหน้าปัดรวมถึงการฝังที่ตัวเรือนและการฝังที่สายของนาฬิกานะครับเปรียบเสมือนว่านาฬิการุ่นนี้เป็นเหมือนอาภรณ์ชิ้นหนึ่งเลยโดยแทนค่าของลวดลายของเขาเรียกว่าเป็นซาตินอย่างไรก็ตามในการดีไซน์รูปแบบเรนโบว์เนี่ยก็จะมีคนที่ต่อต้านโดยแฟนพันธุ์แท้ของรุ่น Daytona ครับเนื่องจากว่าขอบของเขานั้นถูกลบตัวเลขออกไปครับนาฬิการุ่น Daytona เขาจะมีฟังก์ชันเป็นการจับเวลาควบคู่กับตัวเลขทัชชิมิเตอร์นะครับเพราะฉะนั้น
ถ้ามันเป็นเรนโบว์ตัวเลขนั้นหายไปจึงมีกลุ่มบุคคลหรือแฟนพันธ์แท้ในสายของการแข่งขันหรือการแข่งความเร็วจะไม่ชอบเรนโบว์นะแต่อย่างไรก็ตามการลงทุนกับนาฬิการุ่นเรนโบว์นั้นเราจะเห็นว่ามันมีจำนวนที่น้อยจุดขายหรือจุดแข็งของนาฬิการุ่นนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเขาจะกำเนิดนาฬิการุ่นนี้ได้คือเขาต้องคัดพลอยให้ได้ตามจำนวนที่เขาจะผลิตนาฬิกานั่นแหละคือจุดแข็งของการสร้างนาฬิการุ่นนี้ให้เกิดขึ้นมันจึงมีจำนวนที่น้อยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงคำว่าเรนโบว์เนี่ยมันมาจากการคัดสรรของอัญมณีบนขอบของเขาพบกับผมใหม่นะครับในรายละเอียดของวิธีการดูโรเล็กหรือในรายละเอียดของการใช้งานเกี่ยวกับโรเล็กในแง่มุมต่างๆนะครับในตอนหน้าแล้วพบกันเล็กมโน